สวัสดีครับสวัสดีครับผมจ๊อบยศธรคงลิขิตนะครับรับบทหมอเดนครับเย้ตัวละครของเดนเนี่ยครับตัวละครนี้เป็นหมอแฟมเมดที่ย่อมาจาก Family Medicine คือเป็นหมอเวชศาสตร์ซึ่งแบบดูแลครอบคลุมคนไข้ทั่วไปอะไรประมาณนี้คาแรคเตอร์ของเดนเนี่ยโพสิทีฟสดใสมีความล่าเริงแล้วก็มีเอมพัตตีที่สูงอันนี้หมายถึงตัวละครเดนนะคือเขามีความเข้าอกเข้าใจคนไข้สูงมากมีความรักเพื่อนมีความจริงใจกับเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนชอบทำวิจัยชอบทำรีเสิร์ชชอบทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่เชียร์มันแบบตื่นเต้นสัตว์แบบบอกพูดไม่ถูกเลยอะพี่บอลมาบอกก่อนประมาณแค่2 เดือนก่อนถ่ายว่าเอ้ยมึงหน้าตาดีนะเดี๋ยวมึงเก็บหน้าตาอย่างนี้ไว้จนถึงถ่ายเลยนะพี่ก็แบบเฮียอะไรวะอ๋อเห็นที่เขาเมาส์กันเนี่ยคุณจะได้เป็นหมอเหรอครับพี่ขอบคุณครับโอเคพี่โอเคแต่มันเป็นบทที่ท้าทายมากคิดว่าในชีวิตเราคงไม่ได้เป็นหมออยู่แล้วอ่ะก็ได้ลองบทอะไรที่มันเป็นหมอแล้วต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแล้วพอเราได้เรียนรู้มันจริงๆอ่ะเราก็รู้ว่าการเป็นหมอมันมีรายละเอียดมันมีความรู้มันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องศึกษาจากมันอีกเยอะในการเล่นบทนี้ความเป็นหมอตั้งแต่เด็กรู้เลยว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราขี้เกียจเราไม่ได้ขยันเรียนขนาดที่แบบจะไปเป็นหมออะไรขนาดนั้นได้เป็นหมอต้องฉลาดเป็นหมอต้องมีไหวพริบแล้วพอได้รับบทนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันห่างไกลกับตัวมากๆหมอเดนมันเป็นคนไนซ์มองโลกโพสิทีฟเป็นคนมองบวกส่วนตัวพี่คิดว่าส่วนหนึ่งที่ได้รับบทนี้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วยเนเจอร์ของพี่แล้วอ่ะมีความคล้ายกับหมอเดนคือว่าในหมอเดนในเรื่องเนี่ยคืออยู่กับใครแล้วสามารถทำให้บรรยากาศรอบข้างมันสามารถดีขึ้นได้เลยแล้วก็ปลอบประโลมใช่ไหมให้สามารถคนรอบข้างอ่ะรู้สึกดีขึ้นมาได้คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับตัวเราเหมือนกันเยอะเลยกูมีคำพูดที่มันดูหล่อขนาดนี้ด้วยว่าเรื่องที่แล้วอ่ะบทของเราอ่ะต่างกับเรื่องนี้โดยสิ้นเชิงเลยอันนู้นก็เป็นบอดี้การ์ดอันนี้ก็เป็นหมอความยากของมันคือมันคอนฟลิกต์กันมันไม่เหมือนกันเลยไอ้พวกศัพท์ที่เราต้องไปดูเนี่ยเราก็ต้องไปเซิร์ชมาว่าไอ้บทที่เราจำมาศัพท์ที่ต้องใช้พูดเนี่ยมันเป็นศัพท์ทางการแพทย์จริงๆสมมติว่า primary survey มันคืออะไรมันคือการตรวจเบื้องต้นมาแล้วว่าในที่สถานการณ์มันไม่มีอะไรประมาณนี้เราต้องไปเซิร์ชมาว่าprimary survey แปลว่าอะไรคำนู้นคำนั้นแปลว่าอะไรซึ่งเราก็ได้เรียนรู้คำใหม่ๆซึ่งเราอาจจะได้ใช้ในอนาคตก็ได้มันจะมีช่วงปีที่แล้วที่พี่ได้ไปแบบทำธุระในโรงพยาบาลบ่อยๆพยายามซึมซับบรรยากาศรอบๆบรรยากาศภายในโรงพยาบาลบรรยากาศของผู้คนบรรยากาศของทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นประมาณไหนว่าความเป็นจริงมันเป็นประมาณไหนสิ่งที่ได้กลับมาก็คือการได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะโลกความจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับละครเลยยิ่งกว่าในซีรีส์ด้วยซ้ำก็มารีเลทกับตัวละครเราว่ามันสามารถปรับจูนใช้กับตัวละครของเดนได้ประมาณไหนบ้างเราจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ยังไงบ้างเราจะมีคำตอบที่เวลาคนไข้หรืออะไรถามมาแล้วเราควรจะตอบไปในเวไหนบ้างเพื่อให้กำลังใจคนไข้พี่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในการไปเรียนรู้มานั่นแหละมันก็เลยใช้กับการรีเลทกับตัวละครได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเก่งมากตื่นเต้นมากคือแบบจริงๆเขาเป็นรุ่นใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะเราได้ยินชื่อเขามานานมากแล้วแต่เราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเขาแบบระยะประชิดแบบนี้จริงๆสิ่งที่ได้เรียนรู้เลยก็คือเขามีความเป็นโปรเฟสชั่นอลมากเอางี้มันมีอยู่ซีนนึงเราเห็นน้ำตาเขาแบบสามารถไหลลงมาได้เป็นเม็ดอะแล้วเวลาที่เราต้องถ่ายคอนติเนียต่อแล้วคอนติเนียบอกให้น้ำตามันไหลลงทางเดิมอะเขาก็สามารถทำให้น้ำตาเขาอะไหลลงได้ทางเดิมแบบเป็นเม็ดเดิมอะแล้วน้ำตาเขาไหลมาเป็นเม็ดเหมือนกันพี่แบบเชี่ยแม่งทำได้ไงวะศาสตร์คอนด้วยไม่ได้ไหลมาตรงนี้นะไหลมาทางเดิมนะไหลมาปลายตาแบบนั่งขนลุกอะแบบเชี่ยโหดว่ะอยากทำได้อย่างงี้มั้งอะอันนี้จริงๆเลยนะโหเก่งมากๆสนุกได้เพื่อนใหม่ได้พี่ใหม่
เป็นพี่ที่น่ารักอีกคนหนึ่งร่วมงานด้วยกันสนุกดีครับคือทุกซีนมันก็มีความยากความง่ายในแต่ละแบบของมันแตกต่างกันอยู่แล้วเช่นซีนที่ต้องเจอคนไข้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนการพูดอีกเป็นรูปแบบหนึ่งในการพูดกับคนไข้สมมติว่าเราก็ต้องมาเปลี่ยนคุยกับเพื่อนเราก็จะคุยอีกฟีลลิ่งหนึ่งละว่าเฮ้ยเพื่อนก็เหมือนเราคุยกับเพื่อนปกติว่าเอ้ยเราคุยกันยังไงอะไรประมาณเนี้ยอันนั้นก็จะเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งซีนที่ต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์จริงๆมีทำเจลแตกมีทำเจลแตกคือเราไม่รู้ไงว่าขวดบีบเจลนั่นไหนที่เอาไว้อัลตราซาวด์มันเปิดยังไงใช่ป่ะเราก็คือจริงๆมันมีฝาเปิดแล้วเราก็ไม่ได้บีบฝาแล้วก็เหมือนไปบีบให้มันอัดแรงมันแล้วขวดมันก็แตกอ่ะแล้วก็ต้องไปสุดท้ายก็ต้องมาเอาสกอตเทปปิดแล้วแบบแล้วไอ้ขวดที่มันเป็นแบบน้ำยาทาอัลตราซาวด์เหมือนเป็นเจลอ่ะแล้วมันก็ใช้ตลอดเลยเว้ยเสร็จผ่านมาได้ด้วยดี ก็เลยต้องกลายเป็นว่าเราก็ต้องรู้ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันมีวิธีการใช้งานยังไงเพราะว่าความปลอดภัยมันเป็นหลักมันเป็นการแพทย์แล้วมันเป็นเรื่องของชีวิตมันสำคัญฝากติดตามด้วยนะครับ4 Minute นะครับทุกวันศุกร์ทางช่องวัน31และ Shoutier เวอร์ชันทางวิวออนแอร์พร้อมกันและเวลาเดียวกัน5:15นะครับทุกวันศุกร์เปิดจอรอเลยบ๊ายบาย